หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ฟี่เป็นคนที่หลับลึกสุดๆขนาดโดนตะโกนขอขู่ดังๆยังไม่ตื่นเลยจะเป็นการตบหน้าแบบรัวๆก็ไม่สามารถทำให้พี่แกลุกจากการหลับไหลได้แต่สิ่งที่ทำให้พี่แกตื่นก็มีมาจากความรักของตาการแต่ก็ไม่ใช่การปลุกที่ดีที่สุดแต่การปลุกพี่ฟี่ที่ได้ผลที่ดีที่สุดคือกลิ่นของเนื้อย่างของโปรดของพี่แกเฮ้ยเนื้อนี่นะได้ผลจริงๆ